สวัสดีครับวิธีเปลี่ยน Cisco 2600เอามาใช้ในบ้านก็ง่ายๆนะครับรุ่นนี้ปกติใช้ในออฟฟิศเราสามารถที่จะใช้พอร์ตคอนโซล A10 ตัวนี้นะครับเสียบ USB แล้วก็เสียบสายคอนโซลของ AP Cisco 2600นะครับเสียบ USB กับคอมพิวเตอร์แล้วคุณจะเห็นคอมพอร์ตที่เขาเชื่อมต่ออยู่นะครับก็ใช้คอมพอร์ตเบอร์นั้นอีกฝั่งหนึ่งเสียบสายคอนโซลของ Cisco ครับเราจะสามารถตั้งค่าควบคุมได้ตอนนี้ได้พอร์ตคอม6นะครับเราใช้พุตตี้ในการเชื่อมต่อเข้าไปผมชอบใช้พุตตี้ก็ตามนี้เลยหลังจากนั้นก็เช็คสายครับตอนนี้เราเสียบสายครบแล้วนะครับปุ่มโหมดปุ่มนี้ออกแบบมาเพื่อให้กดค้างกรณีที่เปิด Access Point ใหม่นะครับเขาจะเข้าสู่โหมด Restore แล้วก็ดำเนินการ Restore ได้แบบง่ายๆเลยนะครับเราสามารถเอา ROM ที่เขาออกแบบไว้ให้แบบ Standalone มาใส่ได้แต่ต้องทำตามกระบวนการของเขาเท่านั้นนะครับผมจะใช้วิธีปิดไฟแทนเลยนะครับเพราะว่ามันถอดยากให้กดปุ่มโหมดค้างเอาไว้ตลอดเลยนะครับตัดไฟหลังจากนั้นก็เปิดไฟใหม่ครับเขาจะขึ้นมาเป็นสีแดงแวบหนึ่งแล้วก็เป็นสีเขียวจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับเขาจะดีเทคว่าเรากดปุ่มโหมดค้างเอาไว้อยู่หรือเปล่านิ้วชี้ผมยังอยู่ที่ปุ่มโหมดนะรอนะครับจนกว่าเขาจะเปลี่ยนเข้าสู่โหมด System Restore นะครับรอเขาเปลี่ยนสีสักครู่อาจจะประมาณเกือบ20 วิเลยนะครับมาแล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วครับสีแดงก็คือโหมด System Restore เขาจะวิ่งไปหา TFTP แล้วดาวน์โหลดROMมาทับนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวกระพริบนะครับลองสังเกตมาละถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่ามีการเข้าโหมด System Restore นะครับแล้วก็เข้ามาพยายามที่จะเชื่อมต่อมา TFTP ทางขวามือนะครับสังเกตดูไหมเราเปิด TFTP เอาไว้ที่คอมพิวเตอร์นะครับเขาจะวิ่งจาก IP ของเขาที่เป็น default ก็คือ 10.0.0.1 พอร์ต 1024 นะครับแล้วก็วิ่งมาหาคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่นี่แหละผ่านสาย LAN มาหา IP 10.0.0.2 นะครับแล้วก็โหลดไฟล์ไปใส่ไฟล์ค่อนข้างใหญ่13 เมกแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใหญ่มากนะถ้าเทียบกับปัจจุบันแต่ว่าเนื่องด้วยโปรโตคอลที่เขาใช้ดึงไฟล์เนี่ยมันช้ามากๆประมาณเกือบ20 นาทีเลยนะครับเรารออย่างเดียวถัดจากนี้คือเขาจะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็อาศัยข้ามไปแต่จริงๆคุณทำจริงๆเนี่ยคุณต้องใช้เวลานานมากโดยเฉลี่ยก็ประมาณ20 นาทีนะครับมีโมเดลมี Serial Number มานะครับสังเกตดูที่ไฟนะครับไฟนิ่งแล้วถือว่าเขียนรอมทับเสร็จแล้วน่าจะพร้อมใช้งานนะครับแต่จริงๆเราก็ต้องไปเข้าเว็บตั้งค่าก่อนนะพอสังเกตเห็นนิ่งๆก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ย้ายสาย LAN จากคอมพิวเตอร์ไปเสียบยังเราเตอร์บ้านนะครับที่เราสามารถรับ IP ได้หลังจากที่เสียบไปแล้วเขาจะรออัพแป๊บหนึ่งพออัพเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ IP ที่ DHCP ของเราเตอร์บ้านปล่อยออกมานะครับถ้าได้ IP เสร็จแล้วก็น่าจะเรียบร้อยเราสามารถเบราว์เข้าใช้งานทางเว็บได้แต่จังหวะนี้ก็ต้องสังเกตดีๆครับว่ามีเบอร์ IP ขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยครับสังเกตดู 192.68.7.247 นี่คือ IP ที่เราเตอร์บ้านปล่อยออกมานะครับเราจะเอา IP นี้ไปเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์เพื่อดูวิธีตั้งค่านะครับเพื่อความมั่นใจให้ลองปิงเช็คสักนิดหนึ่งไปยัง IP 7.247 นะครับปิงได้เร็วด้วยนะครับปิงแค่นี้ก็ถือว่าเชื่อมต่อได้ล็อกอินด้วย user Cisco password Cisco ครับเหมือนพาสเวิร์ดเข้าใช้งานทั่วไปโอเคมาแล้วครับเราสามารถเข้าเว็บเบราว์เซอร์ในการตั้งค่าของ Access Point Cisco Aeronet 2600 ได้แล้วนะครับเราจะมาตั้งค่าอื่นๆกันการตั้งค่าพวกนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากครับเราสามารถที่จะเข้าไปยังเมนูต่างๆคล้ายกับเราเตอร์บ้านเลยแต่มันจะช้านิดนึงนะผมไม่แน่ใจว่าช้าเพราะอะไรนะครับเข้าใจว่ามันเป็นการแปลงปกติแล้วเขาจะไม่มีหน้ากากแบบนี้คือเขาจะทำงานเลยเนื่องจากว่าควบคุมผ่านตัวคอนโทรลเลอร์นะครับแต่ตัวนี้เราแปลงจากรุ่นที่ใช้งานผ่านคอนโทรลเลอร์มาลงตัวเบราว์เซอร์เพื่อควบคุมเองฉะนั้นมันจะมีความแปลกอยู่เล็กน้อยในการตั้งค่าครั้งแรกนะครับตอนนี้ IP เป็น 192.68.7.247 นะครับคุณจะสังเกตเห็นว่าเรดิโอที่เป็น 2.4 กับ5 กิกเขายังดาวอยู่เป็นลูกศรสีแดงลงล่างนะครับเราจะต้องตั้งค่าอัพเขาก่อนนะครับให้เข้ามาที่ Home คุณจะเห็น Status ของ Ethernet นะครับปกติแล้วถ้าเกิดเขา refresh สมบูรณ์เนี่ยก็ควรจะขึ้นมาแต่ดูเหมือนเขายังช้าอยู่นะก็ปล่อยเข้าไปก่อนนะครับอาจจะ refresh ช่วยด้วยก็ได้โอเคมาแล้วครับ
ตอนนี้ Ethernet ก็คือ LAN enable อยู่นะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆปล่อยเข้าไปครับตัวนี้ยังไม่ต้องตั้งค่าอะไรเป็นหน้า default อยู่นะครับเราไปตั้งค่า Wi-Fi นะครับให้เข้าไปที่ Easy Setup นะครับฝั่งทางซ้ายมือมันจะช้าๆหน่อยก็ทำช้าๆไปเรื่อยๆนะครับในกรณีที่ตั้งค่าเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าช้ามากแต่ตอนใช้งานจริงๆมันเร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะครับไม่ต้องมาสนใจหน้าเว็บนะครับจะรู้สึกว่าสัญญาณที่วิ่งผ่านจาก device เราไปยังอินเทอร์เน็ตเนี่ยเร็วปรื๊ดขึ้นอีกเยอะเลยนะครับมาเริ่มตั้งค่ากันด้วยการเข้าเมนู Easy Setup นะครับแล้วก็เข้ามาที่ Network Config ก็กดเข้าไปที่ Radio ที่เป็น5นะครับ5 กิกหรือ2.4 กิกที่เป็นสีแดงเขาจะเข้ามาอย่างหน้านี้นะครับเพื่อที่เป็นการบอกว่าตั้งค่าอะไรบ้างส่วนใหญ่ใช้ Default นะครับผมก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรมากมายแต่ว่าก็มีเปลี่ยนนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาตั้งค่าไปพร้อมๆกันนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ขึ้นแบบนี้ก็รอนิดนึงเขากำลังโหลดอยู่นะครับตอนนี้สังเกตดู Radio เป็น Disable นะครับบรรทัดที่2นะให้คุณเปลี่ยนเป็น Enable นะครับหรือคุณจะลองสังเกตดูก่อนก็ได้ครับว่ามีค่าอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแล้วค่อยกลับมาตั้งค่าอีกทีนึงแนะนำว่าให้ไปตั้งค่า Network เช็ค IP ก่อนนะครับเปลี่ยนจาก TCP เป็น Fix IP ให้กับ Access Point ตัวนี้ก่อนนะครับให้เข้ามาที่ Network Interface นะครับแล้วก็ไปที่ IP address เราสามารถเลือกโหมดได้นะครับเปลี่ยนจาก TCP เป็น Fix IP นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับสามารถเข้ามา Easy Setup Network แล้วก็ Gigabit Ethernet นะครับ Gigabit Ethernet ตอนนี้เสียบอยู่เขาจะออนไลน์อยู่นะครับพอคุณเข้ามาคุณก็สามารถเปลี่ยน Host Name ได้เลือก DHCP เป็น Static IP ตรงนี้ได้นะครับตั้งค่า IP รวมถึง Gateway การตั้งค่าพวกนี้ก็ค่อนข้างจำเป็นครับเราจะตั้งค่าในส่วนของ Network ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของ Radio ของคลื่น 2.4 ด้านล่างซ้ายคลื่น5 กิกด้านล่างขวานะครับหลังจากนั้นก็เปลี่ยน Host Name ให้เรียบร้อยตามชอบนะครับแล้วก็เปลี่ยน DHCP เป็น Static IP ให้เรียบร้อย IP โอเคแล้ว Subnet Gateway ยกเลิกโหมด DHCP ออกด้วยนะครับแล้วก็ยกเลิกโหมดส่วนที่เป็น Auto Config ออกนะครับที่เหลืออยู่เป็น Default หมดเลยแล้วก็Apply เลยครับ Apply แล้วตัวอุปกรณ์เราก็จะเปลี่ยน Host Name เปลี่ยน IP เปลี่ยนโหมดไม่ DHCP แล้วนะครับก็โอเคไปถือว่าตั้งค่า Interface ของ LAN เรียบร้อยแล้วถัดไปก็เพิ่ม SSID ของคลื่น 2.4 ครับติ๊ก Broadcast SSID ด้วยนะครับอื่นๆ Admin Mode Disable ครับตามนี้เลยนะครับเลือกเป็น WPA2-PSK แล้วก็ใส่คีย์ให้เรียบร้อยตามที่คุณชอบเลยนะครับโอเคถือว่าเรียบร้อยที่เหลือเป็น Default หมดเลย Apply ครับถ้าเกิดว่าไม่ได้แสดงว่าบางอย่างมี SSID ใช้อยู่นะครับผมมีการทำไว้ก่อนหน้านี้ผมก็จะแอดซ้ำไม่ได้นะครับโอเคกลับมาที่หน้า config คลื่น 2.4 นะครับเปลี่ยนจาก disable เป็น enable radio นะครับเพื่อที่จะเริ่มใช้งานแล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆบางอย่างเป็น default ก่อนก็ได้นะครับไม่ได้จำเป็นจะต้องตั้งค่าอะไรเลยบางอย่าง world mode ที่เขาไม่ให้ตั้งค่าก็เอาออกด้วยนะครับบางทีขึ้นอยู่กับโหมดด้วยนะโหมดของเขาเอาไว้รองรับการใช้งานกับคอนโทรลเลอร์นะครับเราใช้แบบ standalone access point ก็ไม่จำเป็นหลังจากนั้นก็ apply ทางด้านขวาล่างเลยครับเสร็จแล้วถือว่าคลื่น 2.4 เปิดขึ้นมาใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับไปเช็คนิดนึงว่าคลื่น 2.4 เปิดใช้งานแล้วหรือยังนะครับปกติก็ให้เขา apply ค่าสักหน่อย Cisco 2600 เนี่ยทำงานค่อนข้างช้านิดหน่อยกับการ apply หรือการปรับแต่งค่านะครับแต่การส่งผ่านสัญญาณเนี่ยเร็วปี๊ดเลยถือว่าเขาออกแบบมาเหมือนให้ทำงานกับการปล่อยสัญญาณได้เร็วเท่านั้นเองการตั้งค่าอะไรพวกนี้ช้านะครับดูเหมือนจะเป็นคนละอย่างกันสังเกตดูการโหลดเซตติ้งการอะไรพวกนี้มันช้าเข้าใจว่าเรามีการปรับแต่งมันมากกว่านะครับเนื่องจากปกติแล้วเขาจะเป็นแบบคอนโทรลเลอร์เป็นกลุ่มนะครับตอนนี้
ผมเข้ามาที่หน้า Network นะครับมาด้านล่างมาดูการตั้งค่าว่าเป็นยังไงเนี่ยครับเขายังโหลดไม่ขึ้นก็ปล่อยให้เขาโหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับช่วงแรกอาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงมาแล้วครับตอนนี้ Network Interface สังเกตดูขึ้น 2.4 Enable แล้วนะครับด้านหน้ามาดูหน้าแรกนะครับ Enable แล้วดู Status นะครับแล้วก็ดู Detail Status ดู Setting ปรับที่หน้านี้เลยนะครับเราปรับแต่งทั้งหมดในหน้านี้ทีเดียวแล้วก็ดู View Status อะไรพวกนี้ได้ถัดไปมาเพิ่ม SSID ของคลื่น5 กิกบ้างนะครับอย่าลืมติ๊ก Broadcast SSID ด้วยนะครับผมลืมติ๊กในตอนที่ผมตั้งค่านะผมต้องปรับเพิ่มนะครับใส่ Pre-Share Key ตัวเดียวกัน Universal Admin Mode Disable ด้วยนะครับ WPA 2 ที่เหลืออยู่ก็ Apply เลยครับพอ Apply เสร็จแล้วเขาก็จะไปเปิด Enable ตัวสัญญาณ 5G ขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นขึ้น5 กิกกลับไปดูที่ Network Config ครับดูที่ Network เขาก็จะโชว์สตัทว่าเปิดขึ้นมาใช้งานแล้วนะครับอยู่ใน Network Interface แล้วกลับมาดูที่หน้าแรกครับเราจะเห็นว่าเขียวทั้ง3ส่วนแล้วนะครับทั้ง LAN ทั้งคลื่น 2.4 ขึ้น5 กิกนะครับถือว่าปล่อยสัญญาณออกมาแล้วพร้อมใช้งานที่เหลืออยู่ก็เป็นเช็ครายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆนะครับผมเปิดเข้ามาดูที่ Network Config นะครับปรากฏว่าเจอว่า Default Gateway เป็น0หมดเลยตัวนี้ด้านล่างนะครับก็เลยต้องเปลี่ยนไปเป็น Gateway ของเราเตอร์บ้านนะครับ 192.7.1 นะครับให้เรียบร้อยซึ่งเราตั้งค่าไปแล้วมันหายนะแต่ก็ไม่เป็นไรตั้งค่าใหม่นะครับอาจจะยังไม่เซฟแล้วก็อย่าลืมเซฟด้วยนะครับหลังจากนั้นก็เจอปัญหาว่า Wi-Fi 5 กิกSSID ไม่เปิดนะครับเหมือนผมไม่ให้บอร์ดแคสต์ออกมาก็ลองทดสอบดูปรากฏว่าได้เข้าใจว่าอาจจะลืมนะครับที่ผมแจ้งไปก็เลยเข้ามาหาว่าจะเปิดทางไหนเข้ามาที่เรดิโอที่เป็น5 กิกนะครับค้นหาไปหามาก็ไม่เจอปกติแล้วเขาควรจะอยู่ที่เมนูนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรก็สุดท้ายเจอจนได้นะครับลองไล่ดูเรื่อยๆข้อมูลของเขาเยอะมากฟังก์ชันเยอะมากแล้วก็เรดิโอที่เป็นสัญญาณพวกนี้เยอะมากนะครับมีโหมดให้เลือกซึ่งคุณก็สามารถที่จะลองกดคลิกไล่ดูไปเรื่อยๆทุกๆเมนูนะครับสำหรับคนที่ทำ access point อยู่แล้วตั้งค่าเราเตอร์มาบ่อยๆก็จะเห็นนะครับว่าเมนูมันเยอะมากๆมันสามารถตั้งค่าได้หลายแบบตั้งค่าสัญญาณตั้งค่า throughput ก็ได้นะครับผมก็ลองเช็คได้ไปเจอที่ Security ครับ Security จะมีเมนู SSID Manager อยู่ก็โอเคโปะเชะตอนนี้ Macman 5 ยังไม่เปิด SSID ด้านหลังที่มันมีเครื่องหมายถูกนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือจะต้องเข้าไป Edit Macman 5 เพื่อจะให้ BSSID Broadcast ออกมานะครับหลังจากนั้นก็เข้าไปที่ Macman 5 นะครับ Global SSID Manager เลือกแล้วก็เลื่อนลงไปล่างสุดนะครับหาก่อนว่าตรงไหนที่จะเปิด SSID ได้บ้างก็ไปเจอว่าอยู่สุดท้ายเลยนะครับตัว SSID นะครับที่บอกว่า SSID Broadcast ด้านล่างนะครับขึ้น5 กิกก็เปลี่ยนเป็น Broadcast เป็น Macman 5 ออกมานะครับสำหรับวิดีโอของ5 กิกนะค่อนข้างลึกลับนะครับเมนูเขาเยอะมากๆจริงๆก็ไม่เป็นไรผมมีการเปลี่ยน hostname ด้วยเพื่อซ่อนเอาไว้นะครับไม่ต้องบอกว่าเป็น Cisco หรืออะไรหรือรุ่นไหนนะครับเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่มีคนรู้จักว่าเราใช้อุปกรณ์ตัวไหนปล่อยสัญญาณนะครับก็ทุกอย่างเรียบร้อยดีตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยเชื่อมต่อได้แล้วปิงเช็คได้แล้วแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi 5 กิกได้หลังจากนั้นก็คอยมอนิเตอร์ครับว่ามีอุปกรณ์ของเรามาเชื่อมต่อหรือเปล่าปกติแล้วอุปกรณ์พวกที่เป็นประมาณโฮมนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนเราเตอร์ได้ถ้าเป็น SSID เดิมชื่อ Wi-Fi เดิมนะครับแล้วก็รหัสเดิมพวก Smart Home Device เราจะมาเชื่อมต่อโดยทันทีนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ Save Config ด้านบนขวานะครับเป็นการ Save Config เพื่อเขียนลง Flash นะจะได้ไม่เกิดกรณีรีบูตแล้วหายนะครับเราจะต้อง Save Config ด้วยแล้วหลังจากนั้นก็อย่าลืม
ดัมคอนฟิกออกมาเป็นไฟล์ด้วยนะครับเซฟคอนฟิกแล้วก็ปล่อยให้เขา building configuration ลงแฟลชนะครับเหมือนเขียนลงฮาร์ดดิสก์นั่นเองเขียนลงลอมเก็บเอาไว้รีบูตแล้วจะได้ค่าเดิมกลับมานะครับ Cisco จะเป็นแบบนี้หลังจากนั้นก็หาวิธีดัมคอนฟิกออกมาครับเราสามารถดัมแล้วก็โหลดเข้าไปใหม่ได้มันจะง่ายกว่าซึ่งปกติแล้วจะอยู่ในส่วนซอฟต์แวร์ครับซอฟต์แวร์ก็จะมีซอฟต์แวร์อัปเกรดนะครับแล้วก็ System Config ให้คุณเข้ามาที่ System Configuration นะครับคุณจะเห็นหน้าตาเมนูเยอะแยะมากมายเราจะเอา config.txt ออกมานะครับแล้วถ้าเกิดมีปัญหาหรือซื้อตัวใหม่มาเราสามารถโหลด new startup config file เข้าไปได้โหลดเข้าไปจากไฟล์ text เลยนะครับแต่คุณก็จะต้องเซฟ text ตรงนี้ออกมาเก็บด้วยนะสามารถคลิกขวาที่ config.txt ได้เลยแล้วก็ save as นะครับ save link as ก็จะออกมาเป็น config.txt แบบนี้นะครับก็เอา config.txt เนี่ยไปเก็บเอาไว้ให้ดีๆเราสามารถเอามาโหลดใส่ตัวใหม่ได้มันง่ายดีนะครับก็เป็นไอเดียปกติเขาทำแบบนี้กันถือว่าทุกอย่างโอเคครับพร้อมใช้งานต่อเราเก็บไฟล์ config เอาไว้แล้วอย่าลืมเซฟอีกสักครั้งนะครับเซฟ configuration ด้านบนเพื่อเก็บลงแฟลชอีกสักครั้งแล้วก็ลองรีบูตดูว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเสร็จแล้วก็ล็อกเอาท์ครับถือว่าเป็นการจบสิ้นของการตั้งค่า Cisco 2600 router นะครับเป็นรุ่น Aeronet นะก็สามารถที่จะปิงเช็คได้นะครับพอผมทดสอบแล้วปิงเช็ค Google ปิงเช็คไปยังเกตเวย์ก็คือเราเตอร์บ้านแล้วก็ปิงเช็คด้านขวาบนเนี่ยไปยังเราเตอร์ที่ซ้อนอีกตัวหนึ่งแล้วก็ปิงหาตัวเองครับสังเกตดูด้านบนซ้ายค่อนข้างโอเคนิ่งๆเลยทางด้านล่างก็ปิงไปยังเราเตอร์บ้านนิ่งๆ2มิลลิเซกนะครับผ่านสัญญาณ Wi-Fi นะเขามีขึ้นบ้างลงบ้างแต่ปกตินิ่งๆนะถ้าโหลดเขาก็จะช้านิดนึงแล้วด้านขวาครับผมปิงไบต์ที่ 10,000 เลยนะ 10,000 ไปยังเราเตอร์ที่ซ้อนอยู่ที่เป็นเกตเวย์ซ้อนนะครับได้ผลค่อนข้างดี 3-4 มิลลิเซกเลยครับนิ่งๆเลยนะผมปิงด้วยแพ็กเกจขนาด 10K ไบต์นะครับหรือก็คือ 10,000 ไบต์ผ่านไปยังเกตเวย์ผ่านตัว Cisco Aeronet 2600 ตัวนี้ความเร็วค่อนข้างเยอะเลยนะครับปิงแค่ 3-4 มิลลิเซกนิ่งๆเลยนะแล้วด้านล่างขวาเนี่ยผมปิงหาตัวมันเองโห1-2 มี 7 บ้างตัวเดียว 1-2 ถือว่ายังกระเสียบแลนนะครับผมรู้สึกว่าการเอา Enterprise อุปกรณ์ที่อยู่ High End มาใช้งานลักษณะในบ้านนี่มันค่อนข้างดีเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับก็เอามาฝากประมาณนี้สำหรับท่านใดที่ต้องการ Cisco Aeronet 2600 คุณภาพดีมือ 2 แบบผมก็สามารถสั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปนะครับผมใส่ลิงก์ของร้านแนะนำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วสามารถเอามาทำตามแบบนี้ได้เลยส่วนไฟล์ ROM แล้วก็โปรแกรมผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถโหลดใช้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ